ยโอ้ยโอ้ยเครื่องม้านะครับมุ่งหน้าสู่เขาไผ่นะจุดชมวิวเขาไผ่นะก็ไปลายสาดต่อด้วยน้ำตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยจาหนูเรื่องรายผิดชีวิตเปลี่ยนเดินทางกันต่อครับอันนี้เป็นเส้นลงไปยังน้ำตกนะครับจากเขาไผ่ลงไปน้ำตกนะครับนำโดยจานโอนะเมื่อกี้ขึ้นมาเนินไฮไลท์ของเขาไปนะพี่โอลอยนะเป็นเนินที่อันตรายอีกเนินหนึ่งนะครับสำหรับเส้นทางที่จะลงไปน้ำตกเนินชันๆอีกเนินหนึ่งนะครับก็จะมีเป็นทางชันเป็นระยะนะสำหรับเส้นทางลงไปน้ำตกนะ
ทางลงน้ำตกนะครับ เมื่อกี้กิ้งไป1 รอบ ไฟ2 ป้ายทะเบียนแตกเลยสนับเขาไม่ได้ช่วยเลย เจ็บไหม เห็นดิสนับเขาหลุดออกเงี้ยตลอดเลย เหมือนไอ้นั่นเลยเหมือนกันสนับเขาเงี้ยปิ่นออก ไม่งอออกมาเลย ขนาดล้มไม่แรงนะว่าจะไม่ปล่อยล้มเลยแต่มันค้ำไม่อยู่แล้วไงจึก